ค่ะสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะคะคลิปนี้เรามาพบกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาวาดนกกันนะคะนกเราจะวาดง่ายๆระบายสีด้วยสีน้ำนะคะน้องๆสามารถระบายตามได้เลยนะคะหรือวาดตามพี่ไปได้เลยนะคะหากน้องๆชอบคลิปของพี่ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะทุกคน
Thank